ายเหนื่อยอยู่คลิกคลิกไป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 ที่ฮึบดูช่วงที่1 2 3ครับเรียกครูผงด้วยนะนี่มาอีกแล้วคนที่ไอทีมมากมาพี่สายชิลไหมครับชิลไหมครับโอเคต้องฟังเลยยืนนะลูกยืนนะครับโอเคพักไปปล่อยเข้าฝั่งซิ่งเลยพี่สายพายุครับพายุครับพี่พายุครับพี่พายุไม่เล่นห่วงยางเหรอพี่พายุครับพี่พายุปล่อยเข้าฝั่งไปนิ่งเดี๋ยวเจอเราดีเสร็จแล้วเต่าอยู่ไหนเต่าอยู่ไหนเห็นเต่าไหมเต่าอยู่ข้างหน้าโอ้โหวัดโอ้โหตัวมันเริ่มหมดแล้วหนีเต่าเร็วหนีเต่าแทนพี่ซ้ายเอาดิบไป1 2 3 4 5 6 7 8 ต้องแนวมันกีบตลับเต่าเพิ่มอีกนะวางจูที่ยืนนะลูกพี่สายว่ายมาแล้วว่ายมาแล้วมันชิวใช่ไหมพี่พาไม่เล่นแบบเฮียเนี่ยแบบเนี้ยฮะไม่อยากเล่นแบบนี้เหรอ5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19